ดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับมัฟฟินนะคะอินทผลัมนะคะนุ่มมากๆเลยนะคะนุ่มมากๆค่ะแล้วก็ทำไม่ยากนะคะเนื้อชุ่มฉ่ำมากๆค่ะใช้แค่ตะกร้อมือนะคะไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะมาเตรียมในส่วนของอินทผลัมกันก่อนนะคะเปิ้ลจะใช้อินทผลัมนะคะ แกะเมล็ดออกนะคะ จากนั้นนะคะเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นให้เล็กๆเลยนะคะแล้วก็ชั่งนะคะให้ได้น้ำหนักนะคะ200 กรัมนะคะที่เราจะใช้เมื่อเราหั่นอินทผลัมเสร็จแล้วนะคะจากนั้นพักเอาไว้นะคะจากนั้นนะคะเราจะมาทำในส่วนของตัวเค้กกันนะคะไข่ไก่ค่ะ2 ฟองเกลือค่ะน้ำตาลทรายค่ะผสมให้เข้ากันนะคะให้น้ำตาลทรายละลายดีสามารถใช้เครื่องผสมได้นะคะเมื่อผสมจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะน้ำมันพืชค่ะทยอยใส่ลงไปนะคะจากนั้นนะคะนมค่ะใส่ไปผสมไปนะคะทยอยใส่นะคะจากนั้นนะคะวานิลาเล็กน้อยค่ะวานิลาเพิ่นใส่เล็กน้อยนะคะเพราะว่าเพิ่นใช้วานิลาแบบเข้มข้นนะคะใครใช้วานิลาธรรมดาก็ประมาณครึ่งถึง1 ช้อนชานะคะจากนั้นนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะหรือแป้งเค้กค่ะผงฟูค่ะร้อนรวมกันค่ะผสมให้เข้ากันค่ะปาดขอบอ่างก้นอ่างด้วยนะคะจากนั้นนะคะอินทผลัมที่เราหั่นเตรียมเอาไว้ค่ะค่อยๆผสมนะคะให้เขากระจายตัวใช้ตะกร้อมือนะคะค่อยๆดันให้เขาแตกตัวนะคะอินทผลัมจะได้ไม่จับกันเป็นก้อนนะคะใช้พายซิลิโคนนะคะปาดข้างอ่างนะคะแล้วก็ก้นอ่างด้วยนะคะแบบนี้กวาดให้ถึงก้นแบบนี้เลยนะคะจะได้แน่ใจว่าไม่มีส่วนผสมนอนก้นนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะตักใส่พิมพ์มัฟฟินนะคะสูตรนี้นะคะได้อยู่ที่ประมาณ8 ถึง 10 กระทงนะคะขึ้นอยู่กับว่ากระทงไซส์ไหนนะคะจากนั้นนะคะกระแทกเบาๆเล็กน้อยนะคะเพื่อไล่ฟองอากาศใหญ่ๆนะคะจากนั้นนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะถ้าต้องการสนับสนุนการทำวิดีโอของเรานะคะสามารถกดปุ่ม YouTube Thanks ได้นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนการทำวิดีโอค่ะอบ
สุกออกมาแล้วนะคะน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเรารอให้เขาเซตตัวสักเล็กน้อยนะคะสัก 2-3 นาทีนะคะค่อยยกออกจากพิมพ์มัฟฟินค่ะวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ